ประชาชนที่ได้เข้าร่วมซักซ้อมการเล่นขึ้นรถไร้แอลกอฮอล์ตลอด2 วันที่ผ่านมาบอกว่ามีความมั่นใจว่าวันนี้ชาวขอนแก่นและนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติที่เดินทางมาเล่นน้ำสงกรานต์ที่ถนนข้าวเหนียวจะสามารถสร้างสถิติโลกได้สำเร็จไปฟังเสียงของประชาชนค่ะแน่นอนครับวันนี้ต้องบอกว่าต้องเป็นการโพสต์นะครับเดิมที่ทำไว้ของที่คุณทำไว้นะครับเพราะว่าอะไรครับเมื่อวานนี้ผมเป็นคนต้นขึ้นเองนะครับไปจับรั้วเลยครับแล้วก็เล่นด้วยกันเลยครับเมื่อวานนี้เป็นการซ้อมนะครับซ้อมรั้วซ้อมใหญ่นะครับเพราะวันนี้จะเป็นวันจริงนะนี่คือความสุดยอดและความอลังการที่สุดนะครับที่จะเกิดขึ้นนะครับในพื้นแผ่นดินไทยนะครับในการที่เราจัดทุกสตินะครับกับคลื่นมนุษย์ที่ยาวนานนะครับมีต่อเนื่องมากที่สุดในโลกนะครับแล้วก็วันนี้กินเน็ตบุ๊กนะครับเบอร์เล็กก่อนนะครับก็จะมาวันที่สตินี่นะครับก็ยังไงก็ขอฝากขอเชิญชวนนะครับเรียกว่าทั่วประเทศเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับคลื่นมนุษย์ในวันนี้นะครับ